วันนี้เราจะคุยกันนะคะในขออนุญาตว่าเนื่องจากคอร์สนี้เป็นคอร์สเปิดครั้งแรกนะคะที่เนคุยกับทางสวพนะคะแต่เข้าใจว่าสวพจัด AI หลายครั้งแล้วล่ะบางครั้งเนเข้ามาฟังนะคะก็ไม่รู้ว่ามีเนื้อหาอะไรซ้ำหรือไม่ซ้ำนะแต่เนขอเปิดด้วยหลักการพื้นฐานก่อนเพราะเนเชื่อว่าเราติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะคะดู the right thing ดีกว่าดู the thing right เนาะเพราะเราดู the right thing เนี่ยเราจะไม่ข้าม track เนาะนะคะซึ่งบางทีอาจารย์ในเวลาสอนจัดการธุรกิจก็ชอบบอกเสมอนะคะว่าเราทำสิ่งที่ถูกก่อน นะคะแล้วเราค่อยทำอย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าถ้าสิ่งที่ผิดปุ๊บต่อให้เราทำอย่างถูกต้องมันไม่มีทางพาเราไปยังเป้าหมายได้เลยนะคะเปรียบเหมือนช่างทาสีที่เก่งมากแต่ดันไปทาสีผิดตึกนะคะเราก็ไม่สามารถได้เงินค่าจ้างได้ดังนั้นเราเข้าใจหลักการพื้นฐานของ AI ก่อน principle มันก่อนเพื่ออะไรเพื่อทำให้ทุกคนในที่นี้รู้ว่าเราจะคาดหวังอะไรกับ AI ณปัจจุบันนี้นะคะความสุขความทุกข์คนเราขึ้นอยู่กับคาดหวังใช่ไหมคะ เราคาดหวังแค่ไหนถ้ามันได้สมหวังเราก็มีความสุขดังนั้นเรามาเซตความคาดหวังก่อนค่ะฉันคาดหวังยังไงกับ AI ได้ AI จะช่วยอะไรได้จะช่วยแบ่งเบาภาระเราในฐานะนักวิจัยได้อย่างไรนะคะเราต้องรู้สิ่งนี้นะคะถ้าเรารู้ความคาดหวังปุ๊บเราจะไม่มีผิดหวังนะคะหรือนะเราไม่มีสร้างความหวังที่ผิดๆนะคะเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างนะคะซึ่งเป็นข้อดีถ้า AI ตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างเนี่ยจะมาแทนเราอย่างแน่นอนนะดังนั้นคุยหลักการพื้นฐานการใช้ AI แล้วอันที่สองค่ะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการใช้ AI ในฐานะเครื่องมือช่วยวิจัยให้มีประสิทธิภาพนะคะอยากให้พี่น้องในที่นี้นะคะเอา AI มาใช้ช่วยเราให้มีประสิทธิภาพนะคะนั่นคือทำให้งานเราดีขึ้นนะคะโดยที่ไม่ด้อยค่าตัวเราดังนั้นมันต้องเป็นเครื่องมือที่ช่วยแบบให้เราเนี่ยเพชรยังคงเป็นเพชรอยู่นะคะดังนั้นต้องไม่ด้อยค่าตัวเราต้องไม่ทำแทนเรา แค่เจรไนงานเราให้มันเปล่งประกายมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เนต้องการสำหรับการใช้ AI นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ AI ในการสืบค้นข้อมูลซึ่งเดี๋ยวจะแผ่ให้ฟังค่ะว่า AI มันไม่ได้เก่งทุกอย่าง ChatGPT มันไม่ได้เก่งทุกอย่างดังนั้นเลยต้องมี Side Space หรือมีตัวอื่นเข้ามาร่วมเพราะว่าการสืบค้นข้อมูลเนี่ยต้องใช้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ AI ในการเขียนการวิจัยค่ะเพราะว่าโจทย์วันนี้เนี่ยอยากให้ค้นและเขียนนะคะดังนั้น AI ในการเขียนการวิจัยอันนี้หลีกหนีไม่พ้น ChatGPT Claude Gemini น้องห้องนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ Gemini นะคะ ChatGPT Claude Gemini หรือ DeepSeek พวกนี้เป็นสายเขียนนะคะแล้วก็ใช้ AI ให้ถูกต้องตามจรรยาบรรณอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะหลายที่เริ่มกำหนดจรรยาบรรณละว่าต้องใช้ AI ในระดับไหนนะคะเราไม่ต้องรอจรรยาบรรณเราต้องกำหนดขอบเขตก่อน อะไรที่ฉันจะให้ AI ช่วยฉันอะไรที่ยังเป็นหน้าที่ของฉันอยู่เราเป็นนักวิจัยเรายังคงต้องทำหน้าที่วิจัยเราเป็นครูผู้สอนเรายังต้องทำหน้าที่การสอน AI แค่มาช่วยทำให้งานเราดีขึ้นนะคะดังนั้นจรรยาบรรณเราคงต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยหลักพื้นฐานในการใช้ AI ก่อนนะคะนะมาเข้าใจสิ่งนี้ก่อนค่ะนี่คือ landscape ของ AI ค่ะทุกคนใน Handout มีหมดนะคะซึ่งเนอยากจะบอกว่า AI บอกแล้วไม่มี AI ตัวไหนที่เก่งทุกอย่างไม่มี AI ตัวไหนเก่งทุกงานนะคะไม่มี AI แบบ Iron Man นะคะทำได้ทุกอย่างนะคะแต่จะมีแต่ AI ที่เหมาะกับงานใดงานหนึ่งที่สุดแล้วก็เหมาะกับจริตเราที่สุดขอให้เราเลือกมาให้ถูกต้องดังนั้นกระดุมเม็ดแรกที่เนจะขอคือเลือก AI ให้ถูกตัวในการใช้งานนะคะ AI ที่ถูกตัวคือมีอะไรบ้างนะคะตอนนี้ในขออนุญาตแบ่งคร่าวๆก่อน AI ที่เก่งทางด้านค้นนะคะโดยเฉพาะการค้นงานวิชาการก็คือเข้าไปในฐานข้อมูลงานวิชาการได้ประกอบไปด้วย Perplexity Consensus SciSpace ตอนนี้มีเยอะกว่านี้แล้วนะคะมี Litmap และ Bit Research Paper Guide นะคะเนี่ยก็ทำวิดีโอไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกันนะคะตอนนี้เอาขออนุญาตยกเฉพาะวิดีโอ Illicit อีกตัวหนึ่งยกเฉพาะวิดีโอตัวที่มีสุดมาให้แล้วกันนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะไปลองดูว่าเฮ้ยตัวไหนเหมาะกับฉันเนทบอกว่าแบบตัวนี้นะแต่ใส่สเปซนะแต่ถึงเวลาฉันอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะคะชอบแบบเป็นรูปนะคะก็ไปใช้ Litmap และบิดรีเสิร์ชไปนะคะถ้าชอบแบบไม่จำกัดไม่อั้นหน่อยนะคะก็ไปใช้ Illicit Paper Guide Consensus ไปนะคะอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ความชอบไปดูวิดีโอต่อได้อีกฝั่งหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าฝั่งสายเขียนค่ะฝั่งสายที่เป็น generative AI เลยสั่งเขียนดีเขียนเก่งนะคะเสิร์ชน้อยนิดนึงนะคะก็คือ ChatGPT Claude Gemini ซึ่งตอนนี้มี DeepSeek มี Qwen เข้ามาด้วยนะคะหลายคนในห้องนี้ใช้ DeepSeek นะคะมันจะเข้ามาปนด้วยอันนี้เป็นเก่งสายเขียนที่อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้คือเขาแบ่งค่ะเขาจะแบ่งภาระงานของเขาที่จะทำให้เรานะคะถ้าสายค้นคือภาระงานอยู่ที่การค้นเป็นหลัก
80%อยู่ที่การค้นดังนั้นการเขียนไม่เก่งนะคะสายเขียนคือ80%ของพนักงานนะคะจะทำอยู่ที่เขียนนะคะค้นไม่เก่งค้นได้20%นะคะไม่ใช่เขาไม่ค้นนะคะค้นมีจำกัดดังนั้นเราต้องเข้าใจข้อจำกัดนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าใจไปด้วยกันค่ะโอเค มาต่อค่ะ มาทำความรู้จักคำว่า generative AI ค่ะ คำนี้นะคะจริงๆแล้วอะทางการตลาดเรารู้จักกันมานานแล้วค่ะนะคะเป็น10 ปีแล้วเพราะว่า algorithm ต่างๆในมือถือเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กยูทูบนะคะ TikTok นะคะหรือกระทั่ง e-commerce ต่างๆนะคะ shopping place ต่างๆนะคะล้วนใช้เอไอในการรันให้เรา สิ่งที่เราได้เห็นไม่ได้สิ่งที่เราได้เลือก แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมในอดีตเราแล้วเอไอคำนวณว่าต่อไปเราควรจะต้องได้รับนะคะได้รับสื่ออะไรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก generative AI แล้วมันจะเจนภาพเจนฟีดคนอื่นมาให้เราดูดังนั้นการตลาดเราคุ้นกับสิ่งนี้แต่มันทำไมมันมาตื่นเต้นมาตื่นตัวในยุค2 ปีนี้ล่ะมันตื่นตัวจริงๆค่ะมันตื่นตัวก็เพราะว่ามันไม่เคยแบบเราคนธรรมดาเบๆอย่างเราแบบนี้นะคะแบบพี่น้องในห้องนี้เราไม่เคยคุยสั่งเอไอได้รู้เรื่องค่ะเพิ่งมาสั่งได้รู้เรื่อง2 ปีนี้ที่ ChatGPT ออกมานี่เองที่เราสั่งเอไอได้อะเราสั่งเอไอให้ทำงานให้เราได้เดิมนักการตลาดต้องใช้โค้ดต้องใช้ Python ต้องใช้โปรแกรมเมอร์ในการสั่งเอไอตอนนี้เราคนธรรมดาเบๆพูดภาษามนุษย์ธรรมดาสามารถคุยกับเอไอสั่งเอไอได้รู้เรื่องแล้วนะคะนี่ใช้คำว่าสั่งเลยค่ะเพราะว่าเราสั่งอะไรเราได้อย่างนั้นนี่คือ generative AI ค่ะสั่งสร้างสั่งสร้างเพราะชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะว่าคือสร้าง generative คือสร้างนะคะและบางครั้งก็มีสรรด้วยนะสรรก็คือคิดขึ้นมาให้เราหรือไปสรรหามาตอบเรานะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสรรหามาตอบเรามากกว่านะคะนี่คือสั่งสร้างสั่งสร้างนะคะแล้วก็สร้างสรรค์นะคะนี่คือ generative AI ค่ะความหมายมันคือสิ่งนี้เลยนะดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับเรื่องนี้ค่ะมีศัพท์ที่เนยต้องบอกทุกคนค่ะถ้าเข้าใจพื้นฐานตรงนี้เราจะไม่ตกขบวน AI ค่ะไม่ว่าจะทำงาน AI ตัวไหนนะวันนี้เรามี ChatGPT Claude Gemini นะคะหรือว่าในแง่ของ DeepSeek Qwen นะคะหรือจะมีตัวใหม่เข้ามาอีกนะคะเราก็จะไม่ตกขบวนเพราะเราจะเข้าใจเรื่องนี้ว่า generative AI มันทำงานยังไงเนาะว่ามันสามารถทำงานได้ยังไงนะคะอธิบายด้วยภาพดีกว่าเนาะภาพแรกค่ะ LLM ค่ะสิ่งที่จะส่งมาทำงานกับเราเขาจะเรียกว่า large language model ค่ะนั่นคือส่งสมองที่เก่งเรื่องภาษามาทำงานกับเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุยแล้วมันเข้าใจภาษาเรานะคะเรียกว่า large language model นะคะคือเป็นโมเดลสมองที่เรียนรู้เรื่องภาษามาแล้วมาคุยกับเรานะคะแล้วก็มีการเรียนรู้ไปเรื่อยๆด้วยไม่หยุดนิ่งนะคะข้อดีคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่หยุดนิ่งดังนั้นเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ ChatGPT ออกมานะคะตอนนั้นน่าจะ 3.0 เนาะเนทลองใช้ครั้งแรกเลยทุกคนนะลองใช้จากเห็นรูปใช้ก่อนนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องลองแล้วล่ะนะเพราะเราในฐานะนักการตลาดเรารู้จัก AI ละนะแล้วเราเห็นลูกลองแชทอยู่เราก็ลองมั่ง นะคะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ลองเลยตอนนั้นภาษาไทยยังเรียกว่ายังไงอะเนมีความรู้สึกเหมือนแบบคุยกับนักเรียนนอกอะนะคะบางอ่านรู้เรื่องนะแต่มันจะมีบางคำแปลงออกมานะคะเมื่อ November 2021ที่ ChatGPT ออกมาค่ะมันจะมีแปลงอย่างเช่นไรพลดาอย่างเงี้ยเขาจะพูดเรียกว่าอุทยานความคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะนะคะหรือแบบสิ่งประดิษฐ์อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าสิ่งจัดทำขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นนักเรียนนอกเนาะตอนนี้นะคะเอ่อปัญญาประดิษฐ์ได้กลายเป็นยาย่ามาริโอเมาเลอร์ไปแล้วเนาะก็คือภาษาไทยไร้รอยต่อภาษาอังกฤษเร็วกว่าแต่ภาษาไทยไร้รอยต่อนะคะนั่นคือฟังแล้วไม่สะดุดเลยนะคะฟังแล้วน่ารักนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเรียนรู้ด้านภาษาที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ภาษาอย่างเดียวเรียนรู้เรื่องอื่นด้วย แต่เขาเรียกว่า large language model คือเขาคุยภาษามนุษย์ได้นั่นเองนะดังนั้นเป็นอะไรที่ทำให้เราสนุกสนานที่เราจะใช้ AI กันมากขึ้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตื่นตัวมากขึ้นนะคะหลายคนบอกว่าใช้ DeepSeek นะคะนะอาจารย์บรรพตบอกใช้ DeepSeek นะไม่ต้องแปลกใจนะคะพอใช้ DeepSeek ปุ๊บนะคุยภาษาไทยได้เลยนะคะเพราะเรียนรู้มาแล้วนะคะเขามี Data Set ที่ส่งให้จากการเรียนรู้ของ ChatGPT ไปละนะคะดังนั้นโอ้โหภาษาไทยได้เลยมาดูอันนี้ค่ะสิ่งที่วันนี้ทุกคนมาฟังกันนะคะจริงๆเนี่ยต้องพูดถึงการค้นเลยเนาะการเขียนเลยเนาะแต่เนยรู้สึกว่าเราต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนคือต้องพูดถึงสิ่งนี้ก่อนนะคะนั่นคือการใช้ AI ให้ถูกต้องการทำงานร่วมกับ LLM นะคะ LLM ก็คือ Large Language Model ตัวเนี้ยนะคะที่มาทำงานกับเรานะคะเราจะต้องทำงานร่วมกับเขาให้ถูกต้องนะคะสิ่งหนึ่งคือมันเป็นสั่งสร้าง
สั่งสร้างถ้าใครจำได้เนาะนะคะ ถ้าไม่สั่งไม่สร้าง ดังนั้นการทำงานของมันก็คือว่าต้องมีคนสั่งมันค่ะนั่นคือการใช้ทักษะที่เรียกว่า user prompt พอสั่งปุ๊บนะคะ large language model จะเข้าไปดึง data set ที่เทรนมาค่ะนะซึ่งเทรนมาเรียกว่ามหึมาได้ใช้คำนี้ดีกว่ามหึมานะคะอภิมหามหึมาค่ะเขามีคนเลือนบอกว่าสิ่งที่นะ ChatGPT หรือ AI ต่างๆ เรียนมาตอนนี้นะคะถ้าเทียบเท่ากับนะประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปแล้วนะคะเกินกว่าที่มนุษย์1คนที่ฉลาดที่สุดจะเรียนแล้วนะคะเพราะว่าเรียนมาเยอะจริงๆนะคะนี่คือ training data set ค่ะเขาจะไปดึงตัวนี้มาแล้วก็เพื่อมา generate output ตอบเราค่ะ generate output ตอบเรา ทีนี้คำว่า ChatGPT คำว่า GPT นี่คือชื่อเรียกของ Generative Pre-trained AI นะคะ Generative Pre-trained AI ก็ย่อเป็น GPT เนาะ Generative คือสิ่งนี้ค่ะ สั่งปุ๊บต้องสร้าง สั่งปุ๊บต้องสร้าง ไม่มีครั้งไหนที่ไม่สร้างค่ะ ยกเว้นว่าอะไร ยกเว้นว่าเน็ตเราเสีย นะยกเว้นว่าเน็ตเราเสีย ซึ่งวันนี้ไม่รู้อาจารย์ได้เจอหรือเปล่าตอนสาธิตนะคะ เน็ตเราเสียนะเน็ตดาวนะหรือโทเค็นเราหมดค่ะโทเค็นเราหมด โทเค็นหมดคืออะไรนะคะ การที่เราเล่นกับ AI นะคะมันจะเหมือนเขาจะมีเหรียญให้เราไปหยอดเล่นในสวนสนุกนะคะ จะมีเหรียญให้ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ซื้อ plus นะคะนะยกเว้นอาจารย์โสภาพันธ์นะที่ซื้อ plus แล้วคนอื่นที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะก็จะมีเหรียญจำกัดนะคะสมมุติว่าให้เหรียญไป100 บาทอย่างเงี้ยเราก็ไปหยอดเล่นนะคะคุยทุกครั้งคือการหยอดเล่นนะพอมันหมดปุ๊บนะคะพอหยอดไปปุ๊บเขาก็จะบอกค่ะโทเค็นหมดกลับมาอีกทีนะบ่าย3เขาก็จะบอกอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อ plus นะคะโทเค็นเราก็จะเยอะขึ้นอาจจะได้1,000นะคะคนอื่นได้100เราได้1,000นี่คือโทเค็นค่ะนะที่ใช้ในการทำงานกับ LLM นะถามว่านะระหว่างอาจารย์โสภาพันธ์นะคะที่ซื้อ plus นะกับคนที่ซื้อฟรีนะคะนะอาจารย์นงนุชซื้อฟรีอย่างเงี้ยนะคะถามว่าใครจะได้ LLM สมองที่ฉลาดกว่านะคะอันนี้เราก็น่าจะตอบกันได้เนาะ you get what you pay ค่ะนะถ้าเราจ่ายเงินเราก็จะได้ตัวที่ฉลาดกว่าเขาก็จะส่ง LLM ที่ฉลาดกว่ามาให้แต่ถ้าเราเรียนรู้วิธีการเขียนพรอมที่ดีนะคะซึ่งเป็นทักษะในวันนี้ที่อาจารย์เนจะเกริ่นก่อนถึงแม้ว่าเราจะใช้ตัวฟรีค่ะเรามีโอกาสที่เราจะได้ LLM ที่ฉลาดเพราะเราสั่งอย่างเจาะจงว่างานเราจะเป็นอะไรต้องใช้ LLM ระดับไหนนะคะซึ่งภาษาโคดดิ้งเขาเรียกว่า temperature นะคะอยากได้ temperature ระดับไหนนะคะแต่เราจะสั่งด้วยภาษามนุษย์เป็นค่ะนะคะเพื่อดึง LLM ตัวที่ดีที่สุด the best version ของ LLM มาทำงานร่วมกับเรานะดังนั้นวันนี้เรามาเรียนเพื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นของฟรีเราก็มีสิทธิ์ใช้ LLM ที่ฉลาดแต่นะคะเราเป็นของฟรีต้องจำไว้อย่างใน LLM เรามีโทเค็นเรามีสิทธิ์หมดได้มากกว่าตัว plus นะคะหรือตัวพรีเมียมนะถึงจะได้ตัวฉลาดมาแต่โทเค็นมันไม่สามารถเพิ่มจากนี้ได้ถึงจะเรียนเขียนพร้อมกับอาจารย์เนโทเค็นก็ยังมีเท่าเดิมนะคะ นะอาจารย์เนไม่มีโทเค็นจะแจกให้ ขออภัยทีนี้คำว่า generative ก็คือสร้างคำว่า pre-trained คือเอา data แบบอภิมหานี่แบบเขาเรียกว่าปกิณกะเลยอะค่ะมีทุกอย่างนะบอกว่ามี data ทางหมอก็มีทางเคมีก็มีทางศิลปะก็มีนะคะดนตรีก็มีนะคะจิตวิทยาก็มี data ทุกอย่างนะคะล่าสุดนะคะอาจารย์นี้ลูกทำกันบ้านเรื่องมงคลสูตรของรัชกาลที่6ในที่นี้มีใครรู้จักไหมคะถ้ามีใครรู้จักพิมพ์มาให้ทีมีอาจารย์ทางไทยคดีศึกษาอะไรเงี้ยไหมคะวรรณกรรมนะรู้จักพิมพ์มาให้อาจารย์เนทีคืออยากจะบอกว่าเราก็ไม่รู้นะคะลูกก็เรียนรู้เท่าที่เรียนแต่ต้องทำรายงานค่ะปรากฏว่าถาม ChatGPT รู้จักมงคลสูตรตอบได้นะคะตอบได้แต่พอถามลึกๆบอกให้ดึงเอามงคลสูตรที่7กับที่16มามีการดึงผิดนะคะมีการดึงผิดต้องสั่งใหม่ดังนั้นถึงแม้เขารู้เราต้องรู้เช่นเดียวกับเขานะคะนี่คือ training data set ของไทยมีเยอะแล้วนะของไทยมีเยอะแล้วนะคะทีนี้คำว่า transformer คืออะไร transformer คือ output ที่ออกมาจะมีได้หลายรูปแบบค่ะนะคะบางทีสั่งเป็น text ออกเป็นภาพนะซึ่งถ้าใครใช้ ChatGPT อยู่ ChatGPT Plus อยู่จะรู้ว่าเราสามารถสั่งให้มันสร้างภาพได้นะคะใช้ Suno สั่งสร้างเป็นเสียงได้ text เป็นเสียงได้นะคะหรือว่าเสียงเป็น text ได้นะคะเราสามารถสั่ง ChatGPT ด้วยเสียงให้พิมพ์ออกมาได้นะคะหรือรูปเป็น text ได้นี่คือ transformer ค่ะ GPT ค่ะ
นะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะบอกคือว่าเรายังมีทักษะของมนุษย์อยู่คือทักษะการเขียนพร้อมเนาะซึ่งอนาคตนะคะอีกหน่อย AI มันจะเทรนตัวเองแล้วนะคะมันจะไม่ต้องสั่งแล้วอันนี้หายไปนี่ยุ่งเลยนะคะเราอาจจะเกิด transformer ครองเมืองได้นะคะดังนั้นเราต้องรีบฝึกตรงนี้ต้องรีบให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะอย่างน้อยเนี่ยเรายังมีหน้าที่หลักในการสั่ง AI อยู่อีกหน้าที่หนึ่งที่เป็นหน้าที่สำคัญค่ะที่เนไม่อยากให้ละเลยคือหน้าที่ในการปรับแต่งนะคะปรับแต่งเอาพุตที่ออกมาและปรับแต่งพร้อมนะคะปรับแต่งเอาพุตคืออะไรคะเราอย่าไปคิดว่ามันจะถูกต้องอาจารย์เนเล่าถึงเรื่องของมงคลสูตรแล้วเนาะ7 กับ 16ดึงออกมาผิดต้องบอกเข้าไปว่าเธอผิดนะเธอช่วยดึงมาใหม่หน่อยเป็นมงคลสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถึงจะดึงมาถูกนะคะเราต้องตรวจเช็คตรวจสอบทุกรอบนะคะแล้วถ้ายิ่งเป็นงานเขียนงานวิจัยอะค่ะมันต้องเป็นงานของเรา มันต้องเป็นชื่อของเรานะคะเพราะผลที่ออกมาเอาพุตใครรับผิดชอบคะเรารับผิดชอบค่ะต่อให้ AI ออกเอาพุตมานะคะด้วยความบอกว่าไร้เดียงสาเนาะแต่เราจะไปโทษ AI เราจะไปชี้คดีให้ AI เป็นฆาตกรไม่ได้เลยสิ่งที่ออกมาเราต้องรับผิดชอบค่ะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ฝากไว้คือ1ทักษะในการสั่งพร้อมซึ่งเดี๋ยววันนี้จะคุยกันแล้วก็การปรับแต่งเอาพุตซึ่งเดี๋ยวจันจะให้ Magic Question ไปเลยค่ะเป็นคำถามมหัศจรรย์ซึ่งเราต้องใช้ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นเอาพุตออกมาเราต้องตั้งคำถามในตัวเองค่ะแล้วเข้าไปมีส่วนร่วมกับ AI ทันทีที่เล่าเหตุการณ์นี้เพราะว่าตัวเองก็เพิ่งประสบมานะคะไปเป็นกรรมการสอบจริงๆเป็นประธานสอบเลยแหละสอบวิพากษ์ดุษฎีนิพนธ์นะคะของลูกศิษย์นะคะด้วยความที่เขาอาจจะรีบทำหรืออะไรก็ตามนะคะสิ่งที่พบในการค้นวรรณกรรมค่ะตอนแรกเราก็ว่าโอ้โหค้นวรรณกรรมบทที่2มาได้หนาแล้วก็หลายคนทีเดียวเชียวนะคะแต่สิ่งที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกสะดุดนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำมีคนรู้อยู่แล้วนะคะอย่างน้อยใครไม่รู้เรารู้นะคะสิ่งที่อาจารย์ได้อ่านแล้วสะดุดก็คือว่างานวิจัยด้านการตลาดดิจิตอลของธุรกิจสุขภาพทำไมคนไทยทำเยอะจังเพราะความที่เราก็ทำอยู่ในฟิลนี้เนาะเราก็เลยงงนะคะเราก็มีการไปเสิร์ชย้อนกลับ tag and trace ไปปรากฏว่าชื่อที่พบนะคะอย่างเช่นชื่อเฉลิมทุกบำรุงสมมตินะเฉลิมทุกบำรุงเนี่ยพอเราไปเสิร์ชในเว็บปุ๊บนะคะที่ทำเรื่องการตลาดนะดิจิตอลด้วยแชทบอทนะคะในธุรกิจยาอย่างเงี้ยเราไปเสิร์ชดูปุ๊บกลายเป็นคนกวาดขยะค่ะทุกคนนะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องกระซิบบอกที่ปรึกษาเลยค่ะว่านี่คือเขาต้องทำใหม่สอบใหม่นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีปล่อยออกไปไม่ได้นะคะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราต้องมีส่วนร่วมกับเอาต์พุตเสมอนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้ขอนะคะคือขั้นตอนนี้ทักษะการเขียนพร้อมให้ดีจะได้เลือก LLM ตัวที่ดีที่สุดมาทำงานให้เราไม่ใช่ทำแล้วด้อยกว่าเราอันนี้ไม่โอเคนะคะแล้วก็ปรับแต่งเอาต์พุตค่ะมาถึงตรงนี้ทุกคนยังอยู่กับอาจารย์เนอยู่ไหมคะถ้าอยู่นะคะกด1มาทีค่ะที่ช่องแชทนะคะยังฟังตามกันอยู่นะคะ กด1ให้อาจารย์เนทีนะคะที่ช่องแชทค่ะขอบคุณค่ะนะยังอยู่กันอยู่นะพูดเร็วไปตรงไหนนะคะพิมพ์แชทมานะคะอาจารย์เนดูแชทตลอดนะมาที่คำว่า transformer ค่ะนะคะอาจารย์เนว่า generative pre-trained transformer นี่คือชื่อ GPT นะคะแต่ไม่ได้ฟิกเฉพาะ Chat GPT นะทุกคนมันใช้กับทุกตัวนะคะก็คือ generative AI เนี่ยแหละนะคะเพื่ออธิบายลักษณะมันให้เข้าใจนะมันไปถึงยุคที่ AI มันเริ่มมีการตัดสินใจให้เราแล้วนะคะซึ่งยุคเนี้ยนะคะจริงๆเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลย2525เลยโอ้โหเป็นเรื่องที่ AI มีความคิดมีตรรกะเยอะขึ้นมากนะจริงๆ DeepSeek เนี่ยเป็นตัวที่จุดชนวนระเบิดเลยนะคะทำให้ AI ทุกตัวมีการคิดมากขึ้นนะคะถึงแม้ยังไม่ฝังการคิดให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะจริงๆก่อนหน้านั้นก็คิดแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ได้ถ่ายรูปร้านกาแฟแห่งหนึ่งแถวมสทนะคะแล้วก็บอกไปว่าโอ้โหช่วงนี้นะกำลังทำข้อสอบค่ะพี่ๆน้องๆนะข้อสอบเยอะเหลือเกินอาจารย์ได้ต้องออกข้อสอบตั้ง17หน่วยแน่บางทีมารู้สึกนะอยากจะซ่อนตัวเลยอยากจะซ่อนตัวไม่รับใบข้อสอบอีกได้ไหมก็ถ่ายรูปคาเฟ่แล้วบอกว่าเนจะซ่อนตัวที่ไหนดีที่สุดนะคะสิ่งที่ ChatGPT ตอบมานะคะนี่เขาตอบเป็นคำตอบมาได้เลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรูปเขาสามารถวิเคราะห์รูปและตอบให้เราได้นั่นคือเขามีสมองในการวิเคราะห์แล้วมีสมองในการช่วยเราตัดสินใจนะคะนี่ยังไม่มีการ Deep Think นะเดี๋ยววันนี้อาจจะมีโชว์โมเดล Deep Think ด้วยนะคะยังไม่ Deep Think นะนี่โมเดลปกติคือ ChatGPT 4o ปกติก็คือรุ่นที่พี่ๆน้องๆใช้อยู่ถึงแม้ไม่ซื้อ plus ก็ใช้รุ่นนี้นะคะ 4o นะคะนี่บอกมาเลยบอกว่าอาจารย์เนไปซ่อนตัวหลังตู้ไม้สิตรงนั้นไม่ค่อยมีใครเห็นนะคะมีชั้นวางหนังสือมีอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีใครเห็นนะโอ้โหแนะนำเรามาเสร็จเลยค่ะนี่คือสไตล์ของ ChatGPT ถามปุ๊บต้องตอบถามปุ๊บต้องตอบตรงไปตรงมาค่ะ
ถ้าใครใช้ Claude นะคะ ถามว่าเนจะซ่อนตัวที่ไหนดีที่สุดนะคะ Claude จะตอบแบบมีจริยธรรมมากเลยค่ะ แล้วก็มีครับมีคะด้วยนะคะ ผมไม่แนะนำให้ซ่อนตัวในที่นี้นะครับนะมีปัญหาอะไรมาคุยกันก่อนโอ้โหเป็นคนดีไปเสียอีกนะคะ นี่คือ Claude ค่ะทุกคนชอบไหมมีจริยธรรมนะมีปัญหาอะไรมาคุยกันก่อนค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาฝังมาในโมเดล Claude หลายคนชอบสิ่งนี้นะคะ ไม่ว่าเป็นความสุภาพอ่อนหวาน แล้วก็เรื่องของการมีจริยธรรมมากกว่าโมเดลอื่นๆนะคะ ดังนั้นแต่ละ AI อาจารย์ได้ถึงบอกว่าเราต้องฝัง AI ที่ถูกจริตเราไปด้วยนะคะ นอกจากเขาเก่งงานเรื่องนี้แล้ว เราก็เลือก AI ที่มันถูกสไตล์เราไปด้วยนะดังนั้นเราไปเลือกดูได้ตามอัธยาศัย แต่เพียงแต่ว่าปี 2025 เนี่ยสิ่งที่ AI คิดมากขึ้นก็คือมีกระบวนการคิดที่ชัดเจนมากขึ้น เดิมเขาวิเคราะห์ละแต่เขาไม่โชว์การวิเคราะห์ให้เราว่าทำไม Claude ถึงตอบอย่างนี้ทำไม ChatGPT ถึงตอบอย่างนี้เขาคิดยังไงเขาใช้ลอจิกยังไงในการตอบ ปีนี้เป็นปีที่ AI โชว์โมเดลในการคิดค่ะนะคะโชว์โมเดลในการคิดดังนั้นจริงๆแล้วมีส่วนของการวิจัยอันหนึ่งที่นี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใครใช้ AI นั่นคือการวิเคราะห์ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เริ่มมาช่วยเราวิเคราะห์ได้แต่ยังย้ำนะแค่ช่วยเป็นพาราเรลเพราะเขาแสดงกระบวนการคิดที่ชัดเจนนะคะแสดงออกมาเป็นประโยคได้เลยเนาะน่าสนใจนะนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเข้าใจเรื่อง AI กันก่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ชวนให้เข้าใจค่ะแชทนะ Chat GPT จะเรียกแชทนะคะส่วนClaude นะคะ Claude จะเรียก conversation นะคะเดี๋ยวนี้เปิดให้ดูนะคะนี่ค่ะนะแชทคือสิ่งนี้นะคะหน้าจอแชทนะคะอันนี้ขออนุญาตสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ Chat GPT เนาะได้เปิดด้วยโมเดล CEO ค่ะนะคะอันนี้เขาจะเรียกว่าแชทอันนี้จะช่องแชททุกคนดูในของตัวเองได้นะคะถ้าใครเพิ่งเริ่มใช้แล้วสมัครแล้วนะคะอันนี้เราก็จะแชทกับเขาได้โดยที่การแชทนะคะมันจะยาวๆไปเรื่อยๆนะคะยาวๆไปเรื่อยๆนะแล้วก็เอ่อเอาตรงไหนดีอย่างเงี้ยมันก็จะยาวๆไปเรื่อยๆเราถามเขาปุ๊บนะคะเขาก็จะตอบเรายาวๆไปเรื่อยๆขออภัยพร้อมจะไม่ยาวนิดหนึ่งนี่คือเรียกว่า1แชทนะคะแล้วก็จะคุยต่อกันไปเรื่อยๆค่ะนะคะแล้วในบรรดาที่เราคุยกันนะคะ1ครั้งมันจะมีความทรงจำอยู่นะคะแต่ละเรียกว่าคุยต่อเหมือนเราคุยกับเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะคุยกันไปนะได้10นาทีสิ่งที่เราคุยนาทีแรกเพื่อนก็ยังจำได้อยู่นะคะแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนคนคุยนะคะอย่างเช่นคุยกับอาจารย์โสภาพันธ์เสร็จนะคะปรึกษาอาจารย์โสภาพันธ์เรื่องงานวิจัยเสร็จเปลี่ยนไปคุยกับอาจารย์นงนุชมั่งนะคะไปเรื่องงานวิจัยต่อไม่ติดก็ต้องเกริ่นให้อาจารย์นงนุชใหม่นี่คือการทำงานของแชทค่ะจะมีความทรงจำที่ส่งต่อกันไปนะคะแต่ระหว่างแชทอาจจะรู้กันได้นิดหน่อยอย่างเช่นอาจารย์นงนุชดันอยู่ในห้องเดียวอาจารย์โสภาพันธ์ได้ยินเนปรึกษากับอาจารย์โสภาพันธ์อาจจะได้ยินมานิดหน่อยนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีนะคะในการปรับแต่งทำให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นนะคะทุกแชทที่ทำงานกับเราเขาเข้าใจเรามากขึ้นนะคะดังนั้นนี่คือเรื่องของแชทเดี๋ยวนี้จะเปิดเป็นตัวฟรีไว้ด้วยดีกว่าเราจะได้เห็นตัวฟรีกันด้วยนะคะเพราะว่าห้องนี้ส่วนใหญ่ใช้ตัวฟรีมีใครใช้ตัวโปรคะพิมพ์กดเลข3ให้จันนี้อีกทีค่ะมีใครใช้ตัว plus ของ ChatGPT ไหมคะจันนี้จะได้รู้ข้อจำกัดเปิดตัวฟรีไปด้วยค่ะมีใครใช้ตัวChatGPT ตัว plus หรือว่าใช้ Claude ตัวโปรมีไหมคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าจอของฟรีทิ้งไว้นิดนึงนี่นะคะของฟรีเห็นไหมคะเวลาล็อกอินด้วย Google มันจะง่ายที่สุดนะคะ Continue Google นะคะอันนี้ง่ายที่สุดก็จะล็อกอินเข้าไปอันนี้คือตัวฟรีนะคะตัวฟรีตัวฟรีหน้าจอกับตัวโปรก็ไม่ต่างกันนะคะแค่ว่าตัวเนี้ยโมเดลที่เลือกให้จะเป็น 4O ก่อนนะคะนี่คือแชทค่ะนี่คือแชทซึ่ง Claude ก็มีเช่นเดียวกันนะคะจะเรียกว่า conversations ถ้าเป็น Perplexity จะเรียกว่า thread ค่ะนั่นคือบทสนทนาค่ะนะคะดังนั้นเปลี่ยนเรื่องเราต้องเปลี่ยนแชทนะเปลี่ยนเรื่องเราเปลี่ยนแชทกันไปนะคะแล้วแชทเนี้ยเซฟไว้ได้นะคะคลิกจุด3จุดเนี้ยเราเซฟไว้ตั้งชื่อใหม่นะคะการเซฟคือการตั้งชื่อใหม่นะคะเพื่อเราจะมาค้นหารอบต่อไปจะได้ง่ายขึ้นนะ
นี่คือการทำงานของแชทและ conversation นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อ plus นะคะ สิ่งที่อาจารย์แนะนำคือต้องเก็บแชทดีๆไว้ นั่นคือ LLM ที่มาทำงานกับเราคือ LLM ที่เขาเข้าใจเราทำงานได้ถูกจริตกับเราต้อง rename เก็บไว้นะคะ เพราะจะมีความสำคัญกับการใช้ต่อไปเนาะแต่ถ้าใครใช้ตัว plus นะคะ ซึ่งห้องนี้จะมีคนใช้ตัว plus อยู่ก็ต้องเก็บเป็นโปรเจกต์นะคะเก็บเป็นโปรเจกต์ไว้Claude Pro ก็เก็บเป็นโปรเจกต์ไว้อันนี้ดีที่สุดนะคะอ๋อกด1คือคนใช้ plus ใช่ไหมคะโอเคไม่ใช่นะเพราะว่าเราให้กด3เดี๋ยวขอขั้นไปนิดนึงนะคะมีอาจารย์โสภาพันธ์กับอาจารย์เมธานีนะคะ ใช้ Claude Pro ดีมากๆค่ะนะดังนั้นคือโปรกับplus มันจะมีที่เก็บของตัวเองนะคะซึ่งสามารถเก็บเป็นโครงการได้แต่ถ้าเป็นตัวฟรีนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกต้องไป rename แล้วเก็บแชทไว้นะคะทีนี้ LLM นะคะสมมตินะคะเราคุยกันอยู่ตรงเนี้ยสมมตินะคะคุยกันอยู่ต้นแชทนะคะอุ๋ยคุยกันอยู่ต้นแชทเสร็จนะคะเที่ยงแล้วนะคะอุ๋ยไปเม้ามอยกับเพื่อนนะคะไปกินข้าวกลางวันไปแวะตลาดนัดอีกซึ่งกว่าจะกลับมานะคะสมมุติว่ากลับมาบ่ายนะคะแล้วมาแชทต่อนะคะมีโอกาสที่ LLM จะเปลี่ยนมีโอกาสที่ LLM จะเปลี่ยนนะคะหลายครั้งหลายคนเวลาทำงานกันติดพันกับ AI อยู่นะคะอาจารย์นี้ก็จะแนะนำให้ทำงานต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าเราเบรกปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะสลับตัว LLM มานะคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราคุยแชทแล้วมันไม่เวิร์กสักทีนะคะไปขึ้นแชทใหม่ค่ะเปลี่ยน LLM ได้เลยนะคะแสดงว่า LLM ที่ทำให้เราเนี่ยมันแป๊กนะคะดังนั้นเป็นเรื่องของ LLM ค่ะแต่ถ้าเราสั่งได้ดีนะคะพร้อมได้ดีเราจะ control LLM ได้ค่อนข้างดีจะได้ LLM ตัวที่ดีทำงานเป็นดึง data set ถูกทำงานได้ถูกใจมานะคะอันนี้เป็นหลักการในการใช้ AI แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเราเจอแชทที่ดีแล้วคือเราสนทนาปุ๊บเราได้ข้อมูลที่ดีแล้วอย่างเช่นเราให้ทำบันทึกราชการอย่างเงี้ยทำได้ถูกใจเราละรอบหน้ามาเราจะแค่เปลี่ยนนะจากเดิมเชิญวิทยากรคืออาจารย์อโนไทยจะเปลี่ยนไปเชิญอาจารย์ทรงลักษณ์แค่เนี้ยนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมก็มาต่อที่แชทเดิมค่ะนะถึงแม้จะเปลี่ยน LLM นะเวลาผ่านไป10 วันถึงจะเปลี่ยน LLM แต่ history ยังอยู่เขาจะเข้าไปดู history เดิมว่าอะไรที่ถูกใจนะคะดังนั้นระหว่างที่แชทไปอย่าลืมนะคะต้องให้ฟีดแบ็ก AI ด้วยเพราะจะทำให้ AI เรียนค่ะฟีดแบ็กอยู่ที่ตรงนี้นะคะฟีดแบ็กอยู่ที่ตรงนี้ขอลองใช้เป็นตัวฟรีแล้วกันนะคะจะได้หน้าจอเหมือนคนส่วนใหญ่นะคะฟีดแบ็กอยู่ที่ตรงนี้ค่ะฟีดแบ็กอยู่ที่ตรงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะฟีดแบ็กนะคะนั่นคือสมมุตินะคะหัวข้อวิจัยพยาบาลสูงวัยนะคะฟีดแบ็กอยู่ตรงนี้นะคะ good response bad response อันนี้ต้องให้ฟีดแบ็กนะคะหรือบางคนนะคะอย่างเช่นคลอสเนี่ยทุกครั้งที่ทำจะจบด้วยคำถามว่าถูกใจคุณหรือไม่เราสามารถพิมพ์ได้เลยว่าที่เขียนมาดีมากนะขอให้เพิ่มตรงนั้นตรงนี้นะคะขอให้เพิ่มศัพท์เทคนิคขึ้นนะคะอย่างเงี้ยในหัวข้อการวิจัยนะคะอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเป็นการเทรนเขาค่ะนี่คือการเทรนด้วย user ค่ะนะคะเทรนด้วย user นะคะดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องขอทุกคนนะคะต้องเทรนเขาไปด้วยนะอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะทำไมอาจารย์ได้เกริ่นยาวจังเพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานในการใช้เลยว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงใช้ AI แล้วประสบความสำเร็จบางคนใช้แล้วถึงไม่ประสบความสำเร็จนะคะเอ่ออย่างเช่นเอ่อเพื่อนจันเนที่เป็นวิทยากรด้วยกันนะคะอาจารย์แซดอย่างเงี้ยนะคะที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะใช้ AI สามารถเขียนยุทธศาสตร์นะของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ถึงเป็น100 หน้าเลยนะคะทำไมถึงทำได้สำเร็จเพราะเขาเข้าใจเรื่องนี้ค่ะสิ่งที่เรียกว่า context window นะคะนอกจากเรื่องโทเก้นแล้วยังมีเรื่อง context window ค่ะนั่นคือปริมาณงานกำลังงานที่ AI จะส่งให้เราค่ะนะคะถ้าดังนั้นใครจะบอกว่าให้ AI ช่วยเขียนนะคะบทที่1ให้หน่อยนะคะเมื่อวานมีนักศึกษามาปรึกษาว่าใช้ AI ช่วยเขียนบทที่1ทำยังไงต้องแบ่งงานค่ะเพราะสิ่งที่ AI ตอบเรานะคะจะตอบเราได้อยู่แค่ในกำลังงานหนึ่งนะคะเหมือนอาจารย์ได้ไปขอน้องอุ๋ยช่วยอ่าน
วรรณกรรมให้อาจารย์เน100 ฉบับภายใน10 นาทีได้ไหมมันไม่มีใครทำได้ AI ก็เช่นเดียวกันเราต้องอ่านแล้วสรุปออกมาด้วยภายใน10 นาทีขอสรุปมา100 หน้าได้ไหมโอ้ใครจะไปทำได้ดังนั้นต้องเข้าใจกำลังของ AI ค่ะ AI ปัจจุบันทำงานกับมนุษย์ได้แค่เพียง3 นาทีนะคะต้องได้คำตอบเสร็จสิ้นหมดแล้วได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้วค่ะ เมื่อกี้หายไปค่ะ มันถูกมิวแป๊บนึงนะคะทำไมมันมิวออโต้ไม่รู้คือ AI จะทำงานกับทุกคนได้แค่3 นาทีนะคะไม่เกินแล้วก็ตอบมาได้ไม่เกิน2 หน้าแค่นั้นเองจำกฎอาจารย์เนตไว้เลยค่ะถ้าได้ AI ทำงานเกิน3 นาทีต้องคำนึงถึงไว้เสมอว่าโอ้นั่นแสดงว่านะเขาให้เราเยอะเขาให้ให้ context window เรามาเยอะนะคะคือให้ AI มาทำงานให้เราเยอะเหมือน AI ได้ตัว LLM ที่ทุ่มเทกับเรานะคะแต่สุดท้ายจะมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ทีหลังเขาก็จะไม่พอนึกออกไหมคะถ้าให้ทุกคนคนละ5 นาทีปุ๊บโอ้โหมันโหลด AI มากๆเลยนะคะอย่างเช่น DeepSeek เมื่อวานนี้อาจารย์ได้ลองทำเทสDeepSeek ให้ถึง5 นาทีแต่เซิร์ฟเวอร์ดาวตลอดนะคะเพราะอะไรมันเป็นการให้ context window เยอะเกินไปนะคะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราต้องเข้าใจกำลังของ AI สิ่งที่ AI ตอบเราได้ไม่เกิน2 หน้ากระดาษประมาณนี้นี่อาจารย์ได้กะให้เนาะนะคะแล้วก็โทเค็นทุกคนจะมีข้อจำกัดอยู่เรื่องโทเค็นนะเพราะว่ามันเป็นสังคมในการแบ่งปันทุกคนต้องแบ่งปันกันใช้ AI ดังนั้นถ้าบางครั้งเราใช้ AI แล้วบางเซิร์ฟเวอร์ไม่ทำงานใช้ AI แล้วคำตอบสั้นจังเลยใช้ AI แล้วทำงานแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกนะคะบางทีก็คำนึงไว้ว่าทุกคนตอนนี้กำลังใช้ AI อยู่เขาอาจจะต้องแบ่งปันทรัพยากรในการใช้นะคะแล้วก็ยังไงก็ตามแต่ AI จะไม่มีใครทำงานกับเราเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไม่มี AI ไหนเขียนให้เราเป็น100 หน้านะคะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยแต่จำเป็นต้องสั่งพร้อมแบบแตกเป็นท่อนๆนะคะเพื่อให้ AI ทำงานได้ใน context window ของหลอดไม่รู้อะนะคะพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์เน้นเลยต้องพูดถึงเรื่องทรัพยากรโลกด้วยนะคะเพราะว่าทุกคำสั่ง AI เราเนี่ยจะกินทรัพยากรน้ำเนาะนะคะดังนั้นวันนี้เรามาเรียนกันทำไมอาจารย์เน้นค่อนข้างให้ความสำคัญกับความเข้าใจ AI เพราะอยากให้เราใช้ AI แล้วไม่ได้ผลเอาไปใช้เลยอะได้ผลเอาไปใช้เลยเพราะไม่งั้นเราสั่งเปะๆปะๆไปเรื่อยๆนะคะมันเปลืองนะคะถึงแม้ว่าจะใช้ของฟรีก็เถอะค่ะนะคะทุกอย่างมันก็ there is a price to pay เนาะมันก็จะมีบางคนน่ะจะต้องจ่ายเงินให้เรานะคะจะมีทรัพยากรบางอย่างต้องเสียไปในการทำงานให้เราดังนั้นเรามาเรียนรู้วิธีการใช้ AI ให้ถูกต้องนะใช้ให้ถูกต้องใช้ให้ถูกทรัพยากรด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายถูกใจเราด้วยดีกว่านะเนื้อหาเกริ่นก่อนนะคะนะเกริ่นให้เข้าใจนะคะว่าเนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะคะอย่างเช่นนะอาทิตย์ที่แล้วนะคะสอนหน้าจอเป็นอย่างหนึ่งอาทิตย์นี้สอนหน้าจอก็เป็นอีกอย่างหนึ่งโมเดลก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะโมเดลก็คือสมองของคือ LLM นั่นแหละมันมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลไปเรื่อยๆยิ่งโมเดลเปลี่ยนแปลงนะคะโมเดลจะมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะนะอย่างเช่นคนที่ใช้ ChatGPT Plus นะคะอาจารย์โสภาพันธ์ได้ลองใช้ O3 หรือยังคะนะตอบในช่องแชทหรือตอบไมค์ก็ได้นะ O3 จะเน้นการคิดนะคะกระบวนการคิดนะคะแล้วก็การทำโคดดิ้งนะดังนั้น AI แต่ละโมเดลมีความเก่งไม่เหมือนกันนะคะแล้วนอกจากนี้ AI ที่โมเดลสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาบอกว่า ChatGPT นะคะ 4o ที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้นะคะยังไม่ฉลาดที่สุด O1 นะคะเคยฉลาดที่สุดเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะทำการสอบแข่งขันเขาบอกว่าได้ผลการสอบเทียบเท่ากับนักศึกษา PhD ที่เก่งเป็น expert PhD ด้วยนะคะนะดังนั้นถ้าเกิดเรามี plus เท่ากับว่าเรามีโมเดล O1 ให้ใช้นะมีนักศึกษา PhD มาทำงานให้เราในเดือนละ700 บาทนะดังนั้นโคตรคุ้มนะคะเขาบอกว่าคอสต้นทุนครั้งหนึ่งของการใช้ O1 นี่คือ$10เลยนะดังนั้นถ้า$20ที่เราใช้2 ครั้งก็คุ้มแล้วนะไม่รู้เราคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะคะแต่ต้องใช้เขาให้ถูกนะคะนี่คือโมเดลที่ถูกต้องดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะย้ำคือเพื่อประหยัดทรัพยากรนะคะต้องใช้ AI ให้ถูกโมเดลด้วยเนาะให้ถูกงานถูกโมเดลด้วยอย่างเช่นงานเปะปะทั่วไปนะคะอาจารย์แนะนำ 4O เลยค่ะถ้าเป็นงานที่แบบต้องคิดงานวิจัยเราอะ O1 O3 ได้เลยแต่ O3 ตอนนี้เนื่องจากคอร์สมันแพงอะทุกคนเขาจะให้เป็น O3 มินิกับมินิไฮนะคะมินิ
นะคะคำว่ามินิของความหมายของโมเดลคือมันจะทำงานแบบ context window เล็กหน่อยนะคะใช้โทเก้นประหยัดหน่อยเพราะตัวโมเดลมันอ่ะมันต้องใช้โทเก้นในการคิดอยู่แล้ว ดังนั้นตอนเขียนมันจะเอาโทเก้นน้อยนิดหนึ่งนะคะถ้าเราเข้าใจคำว่าโทเก้นกับ context window เราจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างละเอียด อย่างปลุกโปร่งนะคะ ดังนั้นเนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะณเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Gemini นะคะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วก็ launch Gemini 2.0 Flash Thinking Model นะคะเป็นโมเดลที่เรียกว่าใกล้เคียงกับ O1 เลยทีเดียวนะคะ Flash Experiment ด้วย Experiment Thinking นะก็ลองใช้กันได้ ถ้าวันนี้นะคะ ChatGPT เต็มนะคะใครลองใช้กับ ChatGPT เต็มก็ไปใช้ Gemini นะคะ Gemini ให้โทเก้นค่อนข้างเยอะ ก็คือว่าคุณได้เงินเยอะกว่าปกติ คุณได้เล่นเยอะกว่าปกตินะคะ วันนี้เรียนรู้กันก็มี ChatGPT กับ Scilespace นะมี2 อย่างนะคะ ตัวอื่นไปลองเรียนรู้จากวิดีโอดูได้นะคะ